ในขณะที่กำลังเดินชมเรือนะฮะก็ได้มีโนติแจ้งเตือนนะว่ากิจกรรม Meet and Greet นะได้เปิดให้จองแล้วเตงมาแล้วเตงเปิดแอปเลยมาแล้ว มีคนแจ้งเตือนนะมาแล้วชาร์กเอ็กซ์เพรียนชาร์กแอดแล้วก็ชาร์กแอดชาร์กเอ็กซ์เพรียน ออนบอร์ดฟันใช่ไหมเอาเบย์แม็กก่อนดีกว่า แล้วไงต่อ พี่หลักเลือกตัวอื่นเขาจองมิกกี้เมาส์แล้วนะตอนไหนกี่โมงอ่ะสิบครึ่ง10 โมงครึ่งโอ้ยจังหวะนี้ถ้ากดไม่ทันแผนที่วางไว้เละหมดเลยแน่สวัสดีครับกินกับบัวกระเบี้ยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะโดยที่วันนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือเพราะฉันได้ให้มิชชั่นกับตาเบียว่าเราจะต้องเดินมา Let's sail ก็จับเรือไม่ได้นะก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือ Disney Adventure Cruise นะฮะที่มาเปิดที่สิงคโปร์นั่นเองนี่เราเตรียมตัวเราจะขึ้นเรือกันแล้วไปดูแบบมินิก่อนนี่ให้ดูเรือนะนี่แบบมินิโอ้แต่เมื่อกี้เราผ่านมานะแบบว่าลำเบลอลำใหญ่มากเลยลำใหญ่กว่าที่คิดเยอะโหควันขโมงโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าคอนเชียสนะนี่เราจองคอนเชียสไว้ Good morning yeah conscious yeah conscious where's your sticker please your sticker conscious where get it you go in this โอเคต้องไปเอาสติกเกอร์ต้องไปเอาสติกเกอร์ก่อนนะคอนเชียสเราก็ไม่รู้ไม่มีใครบอกอะไรเลย Hello morning โอเคนั่งรอก็นั่งรอเขาบอกให้นั่งรอเราก็นั่งรออันนี้นะฮะก็จะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้คนเยอะมาก 1 hour later กว่าจะได้วุ่นวาย Hello we got a ticket yeah thank you กว่าจะได้มานะไอเนี่ยรออย่างนานนะนี่ Disney Adventure ดอกบัวเดินไปไปเลยซ้ายเลยนี่ดอกบัวนั่งรอสวยๆอยู่ที่เรานี่มีน้ำให้กินด้วยน้ำดีด้วยนะอควาพันหน้านะให้กินระหว่างรอให้สงบใจหลังจากการบริการที่ไม่ดีนี่เขาให้เตรียมถ่ายรูปด้วยนะเรารอถ่ายรูปYeah, this one right? 161 this one, yeah. เดี๋ยวเราเตรียมถ่ายรูปนะก็เดี๋ยวเดินขึ้นเรือก่อนนะครับตอนนี้นี่โอ้ไปเร็วขึ้นเรือได้กลิ่นทะเลนะได้กลิ่นดิสนีย์ทะเลใครมาขโมยของฉันนะจะ Hello QR code แบบโอเคHello hello Are you going to have lunch? We Yes. open deck 8. deck 8 Just one deck. Can youโอเค thank you นะกองทัพต้องเดินด้วยทองนะจะดอกบัวซื้อมาถึงปุ๊บปึ้งกินก่อนปังเพราะชื่อรายการชื่อว่ากินกับบัวกับเบียร์อีกแล้วเหรอโอเคไป
นี่นะเรามาทานข้าวเที่ยงที่นี่นะครับวันแรก แต่เดี๋ยวเราก็มาทีหนึ่งนะวันนี้ มาตอนเย็นสำหรับแขกคอนเซียสนะฮะสามารถขึ้นมาทานมื้อเที่ยงของวันที่ขึ้นเรือได้ที่ห้องอาหารนี้ได้เลยครับโอ้สวยนะสวยนะ สวยมากนี่ไงเพลงโอ้โหแล้วเพลงของแบบแนวที่น้องเบียร์ชอบ โอ้ต่อคิว Hello Your room number, please. 16132 โอเค thank you 67 is my display. ว้าวนี่นะฮะ เมนูของคอนเชียสนะ ของมื้อเที่ยงวันแรก มีอะไรบ้างนะ น้องเบียร์ดู ต้มข่าโอ้น้องดอกบัวเป็นซาลาเปาเนื้อนะฮะ เนื้อ ซาลาเปาเนื้อนะ นี่โตเมโต้ซุป โชว์หรือยังว่าเป็นซุปยังไง โชว์แล้วโชว์แล้วสดชื่น ฟิลแบบเปรี้ยวเลยเปรี้ยวแบบฟิลแบบซอสมะเขือเทศที่เอาไว้คลุกในสปาเกตตี้ น้องดอกบัวนี่น้องบัวเขาสั่งไวน์นะเห็นไหม คือวันนี้ยังไม่กินน้ำเปล่าเลยนะ น้ำแรกที่กินของมัน เลือดหนืดยังไงน้ำเปล่าช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้แอลกอฮอล์ราดเลย ปากมันหน่อย เพราะว่าดีนะ เฮ้ยโอเคนะอร่อยอร่อยเลยเหรอนี่มาแล้วนะฮะสเต็กเนื้อนะจ๊ะเจ้าดอกบัวดูนะครับนิ่มมากนิ่มมากเนื้อดีมากไม่ให้กินตาบนะไม่ให้กินตาบ เป็นฟีลแบบว่ากินเนื้อแต่ว่าไม่เหนียว เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้โอ้โหเมนูนี้ยอดอร่อยอร่อยมากหมดเลยจ้าเที่ยงเลยอร่อยจริงนี่แชมเปญนะเติมได้ไม่อั้นอร่อย มาถึงว่านี่เขาเริ่มแล้ว เฮ้ยห้องนี้เขาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไวมาก ไวจริง เดี๋ยวตอนของเราอ่ะอัดเป็นวิดีโอไว้เลยนะ แน่นอนเดี๋ยวตั้งไว้นะอันนี้เรากำลัง เขาแบบว่าเขาเอา บางห้องใช่บางห้องเริ่มมาแล้วนะก็เดี๋ยวเดินไปที่ห้องก่อนนะเอาของไปไว้กันเยอะมาก มาแล้วอันนี้คือเอากลางก่อน as well. ถึงแล้ว If you are traveling อ้าว with น้อง young ดอกบัว children, หยิบเร็ว especially to the ages of หยิบ 3 การ์ด to 10, การ์ดนี่ you เหรอ may wish to pre-register This them one? for our amazing Card. new spaces Show, we show, have show. at the Oceaneers Club on deck number 8 midship. At the moment, all of Show, our show. spaces are open for house, meaning everyone, including the adults, เจอเลย so Cruise Line Navigator app for a full schedule of all of our wonderful activities. อ้าวอ๋อ Once ถูก again, แล้วอ๋อ welcome ขวา to ขวา the event. ขวา We wish you ขวา an ขวา amazing เข้าขวา cruise เข้า with ขวา us. ได้เหมือนกัน ว่า อุ๊ยลูกอ๋อกระเป๋าเต็งอยู่ในห้องเรียบร้อย แล้วของเขาพี่คนน้อง อยู่ข้างนอกว้าว อู้ ว้าวโอ้เราคือแอดการ์ดเบีย แอดการ์ดใช่ไงทอ เราคือต่อ เราคือทีมต่อ เราคือต่อ
ว้าว กระจกใหญ่สะใจเลย อ่ะกระจกใหญ่สะใจไงนี่มาดูระเบียงกันดีกว่า ว้าว โอ้ทำไมมันติดโอเค นี่ก็ต้องอันล็อกก่อนเนอะอันล็อกนี่อันล็อกทางนี้นะแล้วก็บิด เรากินน้ำตรงไหนได้นะเมื่อกี้ลืมกินน้ำกินยา ต้องขึ้นมาข้างบน น้ำเดี๋ยวต้องขึ้นไป เดี๋ยวมันมีเล้าอยู่ โอ้น้องตกบนมาดูเร็ว ระวังสเต็ป ว้าว โอ้ ว้าว แอ อินทีเรียนะ เดี๋ยวคนละเรื่องนะ ต้องเมอร์เมดสิตรงนี้นะมีนี้ให้ด้วยเห็นไหมโอ้เตงดูนี่มีโปสการ์ดให้ด้วยดูโปสการ์ดเรือนะโอ้จดหมายนะเป็นโซฟาเบสอะข้างล่างมันน่าจะเอาเตียงมาได้แบบพับออกมาเป็นเตียงนะนี่คือคนเมานะฮะ1 คนเมาแล้วฮะ เป็นบาบู กินไวน์แต่หัววัน ส่วนผมก็ซัดอันนี้ไปแล้วอะไรนะแชมเปญไปดวดไปเพลินเลยโอ้ยแต่แอร์ไม่ได้ร้อนเลยทำไงดีอะเพิ่มได้ไหมอะ อ๋อนี่ไงเพิ่มได้นี่แอร์อยู่ตรงนี้นะนี่ปุ่มปรับแอร์นะมาดูห้องน้ำดิฟ้ามาน้องนกบัวเห็นห้องน้ำหรือยังโอ้เป็นพื้นแบบไอ้นี่พื้นลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยแล้วก็โอ้อุปกรณ์เป็นนี่ฮะอิลิมิสนะฮะนี่ห้องน้ำนี่อิลิมิสเหมือนกันนะข้างในน้ำแรงหรือเปล่าน้องนกบัวคอนเซิร์นนะแรงไหมนะกดยังไงอะกดปุ่มกดปุ่มประมาณนี้จะหนูนี่นะชักโครกนะครับนี่ไงอุ้ยมันสูงระวังนะฮะ watch your step เลยนี่เขามีป้ายเตือนเลยเนี่ยเห็นไหมใครอะไรนะลิงก์มาหนักๆแล้วก็มาตอนกลางคืนนะน่าจะหน้าทิ่มกันเลย ระวังกันให้ดีนะครับ ตื่นเต้นมันพวกตรงข้ามเราเอาแล้วเลย ตรงข้ามเขาแต่งแล้วอะนะเดี๋ยวเราไปลองกันบ้างดีกว่าเราลองบ้างดีกว่า let's go let's go นี่มี เมื่อกี้นะก็มีครูเขาเดินมาเคาะประตูพร้อมกับ complimentary ให้เราเป็นผลไม้ ผิวพรรณหล่อนดูขาดวิตามินซีนะหล่อนควรจะกินวิตามินซะหน่อยอ่ะนะเอาไปช่ำๆเลยนะน่ารักมาก เร็วเชียว เดี๋ยวเราต้องรีบบ้างแล้วล่ะน้องเบียร์ ใช่เดี๋ยวขึ้นไปจัดการก่อนนะเพราะว่าเรามีหลายประเด็นที่ต้องคุยพอดีมีโชว์ Disney Sea The Adventure นะที่มันออโต้บุ๊กมาให้แต่มันชนกับที่เราจองทานเข้าเที่ยงไว้นะฮะก็เลยจะขึ้นไปที่ Concierge นะเพื่อที่จะขอเลื่อนโชว์นั่นเองนี่ไงเลสเซลที่เราต้องชะเง้อดูข้างล่างดูคนดิ ยังมีคนเล่นน้ำตามนี้เลยนะฮะลุยไหมนะฮะกลายเป็นนัลลี่ได้เลยอ่ะกลายเป็นเอเชียนแดดเดียวนะ โอ้แต่สระน้ำว่างเลยนะไม่มีคนเลยนะ Ready to let me I wanna see นี่ฮะคือราวของ Concierge นะฮะ After lunch
แล้วก็ You have early access for the show as well, since you're in the concierge room, 40 minutes before the show starts. Okay. So when we're going to the Walt Disney Hotel show, you can meet us on deck 5, 40 minutes before the show starts. And we will give you the early access. yes May I yes say room sure. number? 16132 132. All right. And he will help you out to rebook the schedule for you. yes yes Sure. Thank you. oh okay okay Come back, just go and then come back. โอเค โอเค thank you ไปเร็วเราเจอพลูโตที่คอนเชียส โต นะ versus พุงโต อ่ะ Mr. the big win of พุงโต hello big bone so cute yeah Big shit. Oh, yeah. Oh, no. We'll come and do some puppy paws. There we go. And right over here for your camera. 1, 2, 3. Awesome. And 1, 2, 3. Perfect. There we go. Thank you for that. oh my goodness Bye bye. Oh, thank you. There you go. Thank you so much. See you later. thank you โอ้น่ารักมาก แล้วเมื่อกี้ก็คือแบบเขาดูเขาว่าเขาไม่เห็นค่ะดูผมใช่ไง เอาเหรอเอาเหรอ ใช่ผมลิซ่าออกมาจากรูปผมพลูโตน่าจะเป็นอย่างเงี้ยพลูโตน่าจะทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่เห็นไง อ้าวเวรเลย ใช่บอกว่าไป นี่อันนี้คือวิวหน้าเรือนะฮะ วิวหน้าเรือนะ นี่ใครอยากจะนอนรับไอแดดก็เชิญตามสบายนะฮะโอ้ไงราณีไหมราณี นี่ราณีนะ มาแบวน้ น้ำอยู่นู่นน้ำอยู่นู่น นี่นะมีน้ำให้เลือก อยากกินอะไรก็ได้นะครับ หยิบได้เลยนะตรงนี้ก็สั่งอาหารได้นะ นี่มีโหมีห้องครัวโดยเฉพาะเลยสุดยอด นี่ไงมีซูชิด้วยขอโทษนะแคปเนียแซนด์วิชอ๋อชิลเฮ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอเนี่ยคัพเค้กนี่ต้องถ้าเนี่ยต้องสั่งนะ ำเหรอ สั่งบนเรือ sandwich cookie. นี่มีให้กินเลย Chocolate marshmallow at the back. อันนี้น่าสนใจนะวานิลลาคัพเค้ก จะกินเลยเหรอ กินเลยเหรอ อันไหนล่ะ เอาดิลองเดี๋ยวแอลกอฮอล์ทั่วตัวขนาดนี้ยังจะกินของหวานนะ ได้อยู่ละ เดี๋ยวเลสเซลเป็นสลบ ใช่ไหม เอาสิค่ะ หรือว่าเราจะนั่งตรงนั้น นั่งนี้ดีกว่า สวยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ บนตานะคะจะมี2คนค่ะบนตากับซาร่าค่ะ อ๋อ มี2คนแยกสายได้เลยนะคะ ได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ อ่ะ ไปโกเฮ้ยแต่ชอบบรรยากาศห้องเราชมาก ฟิลแบบไปโกเลยมาเร็ว ตอนแรกจะขึ้นมาอะไรนะ จะขึ้นมาเอาน้ำนะ แล้วก็ขออะไรนะ ย้ายกิจกรรม เพราะว่ามันชนกับที่เราจองไอ้ตัวกินอาหารกลางวันไปนะฮะ แต่ก็กลายเป็นว่าเจอพลูโต เจอพลูโต เสร็จปุ๊บ น้องดอกบัว อยากของหวานต่อ แต่ จ้า ดีอยากเจอพูโตแล้ว ฉันอยากเจอพูโตมากเลย อยากเจอพลูโตเหรอ ใช่ ฉันชอบน้องพูโตมาก แล้วก็จะมีอยากเจอชิปแอนเดลอาบน้ำนะคะ ไม่เคย ไม่
ตัวดีๆเผ็ดๆสดๆน่ากินไปหมด โอ้ หวานอุ้ยอะไรเลยหอมมากโหหวานตกใจอ่ะ นี่เป็นขนมหวานที่หวานที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา นะ หวานที่สุดที่เคยกินมาแต่ใครชอบหวานก็น่าจะชอบนะมันไม่ใช่เท็กเจอร์แบบหวานน้ำตาลอย่างเดียวมันมีกลิ่นวานิลลา มันฟีลมันเป็นฟีลเหมือนมาร์ชเมลโล่แล้วก็แบบใส่เข้าไปกับน้ำตาลอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาราดในเค้กอะไม่แย่ เด็กๆ แต่ น่าจะ ว่า ชอบ แบบเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่ามันหวานมาก หวานจริง หวานจริงอันนี้หวานจริงยอมรับ ชิมกันเล็กน้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยแต่งห้องกันนะ ช่วงแบ่งงานนะ นี่ใครเสียงอยากกระสอบแล้วลูกไม้อยากกระสอบ ลุยไปแต่งห้องกันนะจ๊ะนี่เฮ้ยเดี๋ยวรู้เลย เปิดไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนแต่งเดี๋ยวต้องวัดประตูให้ลูกเพจกัน มีลูก เดี๋ยว เพจ เดี๋ยวค่อยบัส ต้องวัดเลยวัดก่อนโล่งๆไง ฮะ วัดแป๊บเดียวหรือเต็งนั่งก่อนก็ได้ บัสเลยเหรอ มันต้องโล่งๆไงเต็งรอแป๊บเดียววัดแป๊บเดียว น้องบียังไม่เคยทำแบบ 1 hour later. เราจะเริ่มแต่งประตูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง รู้เรื่อง เหนื่อยหรือเหนื่อยมากเลยจ้าให้ดูนะครับเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย มีไฟด้วย นี่นะฮะสวยไหมไป เราต้องไปทางไหนอะ ลงลิฟต์ นี่ไงเขาเป็นบ้านเอลซ่า อุ้ยนี่ น่ารักนะ ให้ดูนะโอ้นี่ฟอสเซนนะเบาๆนะแบบเบา เขาน่ารักนะเขาคือ ๆน่ารักนี่เขาปริ้นเขาตัดเองเลยนะ ใช่นี่อันเนี้ย อันเนี้ยชอบโคตรชอบเลย อย่างงี้เห็นไหมไม่ดูดิกับลูกเขาอะ นี่ชอบอ่ะดึงได้ด้วยนี่นะครับห้องนี้นะ อุ้ย อุ้ยอันนี้อลังการนะ เป็นบู อลังการนะ นอนบูไงนี่น่ารักดูนี่เลิกเขาดินี่น่ารักแล้วตายแล้วอันนี้ชอบมากเหมือนห้องบูอ่ะมันว่าเด็กๆไง เราว่าอย่างนี้เหรอ ว่าอย่างนี้น่ารัก May I have your attention, please? 15 นาทีแล้วจะประกาศเสียงตามสายนะครับ อีก 15 นาทีต้องลงไปรวมผลเพื่อซ้อมหนีภัยนะฮะที่เธียเตอร์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกันอยู่ครับ The directions of the designated crew to yours phone to ring as an awareness alarm. Shortly after the activation of the stateroom smoke detector, a bridge แล้วไว้ office ตรงกลางด้วย ไว้ตรงกลางด้วย to check on the status of the guests and room. Likely event of a fireproof doors will block your route. นี่ขวานี่ที่รัก These ขวา doors are heavy. They ว่าไง can ค be รอง opened by hand and will close automatically behind you. อาหารเย็น ซึ่งตอนซ้อมหนีภัยเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เล่นมือถือหรือถ่ายรูปอะไรเลยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะ ต่อไปเรามาต่อกันที่ดีแล้วนะคะหลังจากซ้อมหนีภัยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดินไปบนเวทีซ้อมกันจะได้ไม่ตื่นเต้นเนี่ยตอนเนี้ยลองเลยลองเข้าไปเดินข้างบนก่อน ไม่เอาคือ ลองดูจะได้ขึ้นไปด้วยกันโอเคจะได้ไม่ประมาทจะได้ไม่ประมาท
ขึ้นมาขึ้นมาซ้อมก่อนซ้อมก่อน เขาไอ้นี่ให้เลย หันไปมองหันไปมองหันไปมองเป็นไงซ้อมเซบาสเตียนเดอะมิวส์นะนี่ห้องคาราโอเกะ มันเขามานั่งร้อง เขา เฮ้ยดูดิ มี เขา ที่ เป็นคนที่แบบร้องเพลงบ่อยๆอ่ะเซบาสเตียนมันเขามานั่งร้องก็หนูจะไม่ร้อง อันนี้ไปไหนต่อโอ้คนเยอะเนี่ย คนเยอะมากเลย เราจะมาลองดูว่าเด็กเขาเล่นอะไรกันนะ เราก็เป็นเด็กนะ ที่โอชิเนียขับนะซึ่งอันนี้มันเป็นช่วงอะไรนะ Open House ซึ่งโอชิเนียขับเนี่ยจะเปิดให้ผู้ใหญ่เข้าได้แค่ช่วง Open House เท่านั้นนะครับอ๋อ what is for this live register to register อ๋อโอเคแถวสำหรับลงทะเบียนเอาเด็กมาลงแถวสำหรับที่เขาจะเอาเด็กมาลงทะเบียนล้างมือเครื่องล้างมือที่รักลองไปลอง วิมันร้อน ร้อนเหรอ เฮ้ยรสอ่ะมันแบบมันเฟรชมันเฟรชมากมันก็เข้าหน้าฉันด้วยเฮ้ย กระดาษทิชชู่ เฮ้ยกดถ่ายยัง นะ หรือว่าบอกแล้วมันอุ่นๆเห็นปะ นี่เย็นเต็ม เข้าจริงเหรอ อันนี้เย็นมากเลย อันนี้อุ่นอ่ะ Nanti go for mami inside. ตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยมันแบบล้างรอบมือ มันล้างรอบมือ มันวนแบบรอบมือ ฉันชอบความสเก็ตอ่ะปะมันเป็นภาพสเก็ตอ่ะ ว้าว นี่ไงให้ลองเล่นแอบเวียนหัวปะ จริง ดอกบัวไม่น่าไหวเลยนะพวกแตกเนี่ยไปออเทนสเตชันเขาจะไปเล่นทำไมล่ะมีคนเดียว เลือกด่านเอาไปเอ้ยไม่รู้ดันโนคือกระเดือบ5เอาเฮ้ยทำไงอ่ะจบแล้วอ๋อเจอบอสป่ะลูกกี้ลูกกี้
ในขณะที่กำลังเดินชมเรือนะฮะก็ได้มีโนติแจ้งเตือนนะว่ากิจกรรม Meet and Greet นะได้เปิดให้จองแล้วเตงมาแล้วเตงเปิดแอปเลยมาแล้ว มีคนแจ้งเตือนนะมาแล้วใช้ก็ experience ใช้แอดแล้วก็ใช้แอดใช้ก็ experience ออนบอร์ดฟันใช่ไหม เอาเบย์แม็กก่อนดีกว่า แล้วไงต่อ พี่หลักเลือกตัวอื่น เขาจองมิกกี้เมาส์แล้วนะตอนไหนกี่โมงอ่ะ10 ครึ่ง 10 โมงครึ่ง เอาแล้วพี่เบียร์กับน้องดอกบัวนะครับจะจองกิจกรรมได้หรือเปล่านะฮะมาลุ้นกันตอนหน้านะครับบ๊ายบาย